ยค่าเช่าแบ่งเข้าเช่าแบ่งเข้าจอดมันก็ไม่คุ้มเพราะว่าลูกค้าไม่มียิ่งมรสุมมาอย่างเงี้ยไม่เจอแดดเลยก็ไม่มีลูกค้าส่วนมากเขาก็จะไม่กล้ามาเที่ยวรายได้ก็ไม่มีคือตอนนี้เราจะปรับตัวยังไงพี่หรือยังไงก็ต้องรอดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะคือถ้าเจอแดดเจออะไรมันก็น่าจะลงทุนได้มั่งแต่ตอนนี้บอกเลยว่าไม่กล้าลงทุนเพราะว่าลูกค้ามันน้อยมาก